สวัสดีครับผมนายเฉลิมชัย กาญจนสารเป็นเจ้าที่ฝ่ายเทคนิคเชียนนะครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับชุดหลบเอ็กเซสนะครับชุดหลบเอ็กเซสมีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้งานดังนี้เป็นเข็มขัดกันตกแบบเต็มตัวนะครับหรือเขาเรียกว่า fully harness นะครับสายเท้าเหยียบนะไว้สำหรับไต่เชือกนะครับมือจับสำหรับไต่เชือกนะครับกรโรยตัวนะครับหรือเขาเรียกว่า Descender นะครับอันนี้จะเป็นของ Giant นะครับของแบรนด์แคมป์นะครับห่วงเชื่อมต่อนะครับมีสายนะครับเพิ่มระยะการทำงานหรือสายเซฟตี้นะครับแล้วก็มีForester หรือว่าสายกันตกนะครับเชือกโรยตัวขนาด 10.5 ถึง 11 มิลนะครับวัสดุก็ทำจากโพลีอะไมด์นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นหมวกนะครับทำงานที่สูงหมวกกันกระแทกหมวกเซฟตี้การประกอบนะครับอุปกรณ์หลบเอ็กเซสนะครับเข้ากับชุดเราจะประกอบนะครับตัว Forester ก่อนนะครับหรือเป็นตัวกันตกนะครับก็ประกอบเข้าดีลิงนะครับหน้าอกนะครับต่อเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเก็บไว้นะครับที่เกียร์ลูปต่อไปนะครับเป็นห่วงคล้องนะครับหรือคาราบิเนอร์นะครับเกี่ยวเข้ากับ Descender หรืออุปกรณ์โรยตัวนะครับที่เกี่ยวนะครับเกี่ยวเข้าไปปักนะครับเกี่ยวไว้ตรงดีลิงด้านล่างนะครับให้เป็นลักษณะนี้ต่อไปนะครับจะประกอบนะครับตัวมือจับเข้ากับตัวสายฟุตลูปนะครับจะมีนะครับ2รูเอาสายนะครับเขาเรียกว่าสายเพิ่มระยะการทำงานหรือว่าสายเซฟตี้เหมือนกันนะครับเกี่ยวเข้าไปนะครับตรงนะครับรูใหญ่ล็อกส่วนอีกหนึ่งข้างเกี่ยวไว้กับดีลิงนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับการเก็บก็นะครับเก็บไว้ที่เกียร์ลูปถ้าสายยาวก็มัดปมให้มันทำงานได้สะดวกนะนี่คือการเซตระบบนะครับของชุดหลบเอ็กเซสวิธีการก็คือนะครับปลดก่อนนะครับปลดออกนะครับสายเส้นนี้มีไว้สำหรับเกี่ยวกันก่อนล่วงที่การเปิดก็สไลด์นะครับจะมีสัญลักษณ์เปิดออกมาจะเห็นสัญลักษณ์ UP หรือตัว Anchor นะครับให้อยู่ด้านบนเสมอนะครับเวลาใส่เชือกนะครับให้นิ้วดีดนะครับง้างนะครับให้มันเปิดออกมาถึงจะใส่เชือกได้ลักษณะแบบนี้ใส่เสร็จปิดนะครับใส่ตะขอเข้าไปล็อกนะครับลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับใส่ Descender นะครับเวลาใส่ก็นะครับเปิดฝาออกมาให้นิ้วโป้งสไลด์ฝาตรงที่ล็อกนะครับพร้อมกับบิดคาราบิเนอร์นะครับปิดออกลักษณะนี้นะครับมันก็จะเหมือนกันคือสัญลักษณ์นะครับคือใส่เชือกด้านบนลงมาโค้งนะครับโค้งตามรูปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จนะครับปิดฝานะครับแค่นี้นะครับเทสเทนชั่นให้มันตึงพร้อมทำงานนะครับโอเคนะครับวิธีการลงนะครับโดยการใช้อุปกรณ์โหลดเอ็กเซสนะครับเวลาลงทำงานนะครับเราจะโยกนะครับตัว Descender แต่นะครับเราต้องปรับนะครับตัวนี้ลงมาก่อนทำให้เป็นโหมดออโต้นะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือเซฟไว้สำหรับการทำงานกลางอากาศนานๆถ้าเราจะลงก็กดลงนะครับพร้อมกับใส่ก้ามปูตัวนี้มันมีข้อดีคือมันช่วยรีดเชือกให้มันไหลลงได้ดีกว่าเดิมนะครับ
ร็จเวลาการโยกนะครับ ใช้มือนะครับโยกตัวแฮนเดิลนะครับตัวสีดำนะครับโยกลงมาเบาๆให้มันไหลลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับเมื่อในกรณีเราเลยจุดที่ทำงานนะครับอุปกรณ์หลบเอ็กเซสนะครับมันสามารถไต่ขึ้นได้นะครับในกรณีเราต้องไต่ขึ้นไปปฏิบัติงานด้านบนนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาคือมือจับนะครับสำหรับไต่เชือกใส่เชือกเข้าไปนะครับเวลาขึ้นครับก็สวมเท้าลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จนะครับรูดขึ้นไปนะครับเราจะดึงนะครับเชือกผ่านตัวอุปกรณ์โดยตัวนะครับไปนี่ครับแล้วก็ลูดขึ้นไปดึงนี่ครับนั่นนะครับ